ผัวอย่างกูจะมาประกาศเอกราชและกูจะไม่ซักผ้ากูจะไม่ถูพื้นไม่ใช่กระจกเช็ดฝ้ากูจะไม่ซักชั้นในของมึงที่มันขึ้นรากูจะไม่กรอกน้ำและกูจะไม่เป็นขี้ข้าเอาไงก็ลองดูแต่อย่าลืมนะว่าตังมึงอยู่กับกูอ่ะมึงไปเลยนะแต่เงินมึงกูลิบไว้หมดกูจะเอาไปอัพไซนมเอาให้สวยหมดโจทย์เลยแหมมึงมาทำขึ้นเสียงมึงกล้ามากนะเดี๋ยวกูจับขึ้นเขียงกูเลี้ยงมึงด้วยข้าวแต่มึงดันไม่เชื่องหรือมึงอยากกินหญ้าแล้วไปเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องฮะกินหญ้าไหมมึงกินหญ้าไหมฮะเมียจ๋าที่พี่ขึ้นเสียงเมื่อกี้พี่จะถามว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ไหน